วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูไข่ประโยชน์เยอะมาฝากค่ะน้องๆหนูๆได้ทานเมนูนี้แล้วต้องชอบกันแน่ๆกับเมนูไข่ระเบิดค่ะเริ่มจากทอดไข่ดาวเตรียมไว้ก่อนค่ะจากนั้นมาทำส่วนของซอสกันต่อตั้งกระทะพอร้อนใส่กระเทียมลงผัดให้หอมใส่หมูสับลงไปผัดจนหมูสุกตามด้วยผักต่างๆแครอทถั่วลันเตาข้าวโพดอ่อนผัดจนผักทุกอย่างสุกและนิ่มเติมน้ำเปล่าน้ำตาลทรายปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซอสมะเขือเทศซีอิ๊วขาวคนต่ออีกสักครู่จนน้ำซอสข้นเล็กน้อยตักซอสราดบนไข่ดาวที่เตรียมไว้เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยแค่นี้ก็อร่อยฟินแล้วค่ะติดตามเมนูอาหารลูกน้อยแต่ละช่วงวัยกับ Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ